ครับมาว่ากันที่ EP นี้นะครับถึงเรื่องของคานเลยนะครับนะตอนนี้ถึงคานแล้วนะครับนะสำหรับคานเนี่ยนะครับเราจะทำเองก็ได้นะครับแต่ก็หนักพอควรเลยนะครับอันนี้ผมจ้างช่างนะครับนะจ้างช่างทำโครงสร้างนะครับสิ่งที่จ้างช่างเนี่ยเราต้องรู้เราต้องทำอะไรบ้างนะครับตามผมมาเลยครับอันดับแรกนะครับนะสิ่งที่ต้องเตรียมเลยก็คือหาปูนครับจัดหาปูนนะฮะถ้าไม่ให้ช่างเขาจัดหานะครับเราต้องจัดหาเองนะจะต้องเป็นปูนพอร์ตแลนด์ปูนโครงสร้างนะครับเท่านั้นนะครับย้ำเลยนะครับเท่านั้นเลยนะห้ามใช้ปูนอื่นนะครับเพราะว่าการเซตตัวและการแข็งตัวของมันเนี่ยจะแตกต่างกันมากนะครับนะถ้าใช้ปูนธรรมดาเนี่ยมันจะไม่ค่อยแข็งนะครับนะมันจะผุง่ายนะครับถ้าเป็นปูนโครงสร้างนี้มันจะแข็งโป๊กเลยครับนะและอีกอย่างข้อดีของมันก็คือว่ามันเซตตัวค่อนข้างไวนะครับถ้าในกรณีที่ทำหน้าฝนอะไรเงี้ยนะครับนะทำแล้วฝนไม่ตกสัก2-3 ชั่วโมงแรกหลังจากนั้นตกได้ครับไม่เป็นไรครับนะเพราะมันเซตตัวแล้วนะครับสิ่งที่ต้องรู้นะครับอย่างที่2นะครับหลังจากเตรียมปูนแล้วนะครับนะก็คือเรื่องของเหล็กนะครับนะถ้าเหล็กเนี่ยเราถ้าให้ช่างเขาซื้อนะครับเราต้องดูดีๆเลยนะครับนะดูถึงขนาดได้เหล็กมามันจะมีเบอร์อยู่นะครับมีเบอร์ติดอยู่ที่เหล็กนะต้องเอาเหล็กเอาเบอร์นั้นน่ะหาเลยนะครับว่าได้เหล็กตามที่เราสั่งไหมนะครับตรงสเปคเราไหมนะครับนะเพราะว่าบางทีเขาชอบลักไก่นะครับนะลักไก่โดยใช้เหล็กแบบไม่ได้มาตรฐานนะครับนะถ้าได้เหล็กมาตรฐานมันก็ดีครับนะแต่ราคาต้องค่อนข้างสูงนิดนึงถ้าผมแนะนำนะครับผมแนะนำให้วิ่งของเองนะครับนะถ้าในกรณีที่สั่งเหล็กเนี่ยนะครับสั่งเยอะๆนะครับนะส่วนมากร้านเขาจะมีบริการส่งนะครับแต่ว่าราคาเราอาจจะไม่ได้ราคาช่างนะครับนะอย่างว่าแหละครับเราซื้อปลีกนะเราไม่ได้ซื้อส่งเราซื้อปลีกนะครับแต่ว่าได้สบายใจนะครับจากร้านที่เราเชื่อใจได้มากกว่านะครับจากนั้นนะครับข้อที่3นะครับตรวจสอบแบบนะครับนะไอตัวแบบเนี่ยต้องดูว่าเขาใช้แบบมาตรฐานไหมนะบางช่างก็ใช้ไม้นะครับบางช่างก็เป็นแบบสำเร็จแบบเหล็กนะครับนะเดี๋ยวนี้มีให้เช่าเยอะแยะเลยครับมีเกือบทุกจังหวัดนะครับนะขณะผมมาทำที่กระบี่นี่นะครับวิ่งไปหาเช่านะมีอยู่ต้อง2-3ร้านนะครับร้านเช่าเช่าแบบนะครับทีนี้เราก็เช่ามาเลยนะครับเป็นชิ้นๆนะฮะตัวหนึ่งก็ไม่กี่กระตังครับไม่กี่รู้สึกจะเป็นหลักร้อยนะเช่ามาแค่พอประมาณนะครับเช่ามาทีละฝั่งนะครับนะก็ให้เขาเททีละฝั่งนะครับนะแต่ในกรณีที่ถ้าเราสั่งปูนแผ่นมานะครับนะเราต้องเช่าทีเดียวให้ครบทั้งโครงสร้างเลยนะครับนะอันนั้นก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นนิดนึงนะครับแต่ว่าเพื่อความสบายใจและงานที่ออกมาเนียนนะครับนะต้องย้ำเลยนะครับนะเราก็ควรจะใช้เป็นแบบสำเร็จนะไม่ใช่ว่าแบบไม้ไม่ดีนะครับแบบไม้ดีเหมือนกันครับนะแต่คิดไปคิดมาแล้วราคาค่าไม้แบบนะครับกับราคาค่าเช่านะครับสูสีกันเลยครับข้อ4นะครับเช็คลินนะครับนะลินเทลินไหมรองทรายไหมนะครับลินคืออะไรลินก็คือการเทปูนลงไปรองพื้นนะครับนะรองพื้นก่อนนะฮะเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เหล็กเนี่ยมันไปนั่งอยู่บนปูนบนพื้นเลยนะครับนะบนพื้นดินนะครับมันก็จะไปนั่งอยู่บนลินแทนนะนั่งอยู่บนปูนนะครับนะพูดง่ายนะครับนะตรงนี้นะครับต้องดูดีๆนะครับนะบางช่างส่วนมากจะไม่ค่อยยอมทำกันนะเนื่องจากมันขี้เกียจยุ่งยากนะครับนะส่วนมากเขาจะลองทรายครับแล้วก็เลเทเลยนะถ้าเราไม่กลัวเปลืองนะครับย้ำเขานิดนึงว่าช่วยเทลินให้หน่อยนะครับนะเทลินหนากี่เซนอะไรก็กำหนดค่อยเขาไปเลยนะครับนะโดยประมาณเนี่ยจะต้องอยู่ที่ประมาณ5-10 เซนนะครับข้อ5นะครับขั้นตอนการเทปูนนะเทปูนเนี่ยเราต้องดูอะไรบ้างนะครับหลักใหญ่ใจความสำคัญเลยนะครับก็คือเวลาเทนะครับนะจะต้องไม่มีโพรงอากาศภายในแบบนะครับนะทำยังไงล่ะก็วิธีง่ายๆเลยนะครับใช้เครื่องจี้นะใช้เครื่องจี้ถ้าช่างไม่สามารถหาเครื่องจี้ได้นะครับนะบางทีเขาช่างบ้านๆนะครับเขาไม่ใช้เครื่องจี้นะเขาใช้เหล็กกระทุ้งนะ
เหล็กกระทุ้งนะครับนะซึ่งมันก็สู้ผมว่านะครับสู้เครื่องที่ไม่ได้นะครับเครื่องที่เดี๋ยวนี้มีขายใน Lazada เลยนะครับนะตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับไม่กี่ตังค์ครับบอกไว้เลยนะครับซื้อดีกว่าใช้หนเดียวก็คุ้มแล้วนะครับถ้างานออกมาเนี้ยบออกมาดีนะครับนะเราซื้อเลยคุ้มดีกว่าข้อ6นะครับนะหลังจากแกะแบบแล้วนะครับต้องดูตรวจเช็คสภาพนะครับว่ามันเป็นโพรงอากาศอีกไหมนะครับจะต้องไม่เป็นโพรงอากาศเลยนะครับนะจะต้องเรียบเนียนแน่นเสมอกันทั้งหมดนะเป็นโพรงได้นิดๆนะครับนะนิดๆนี่หมายถึงว่าอาจจะข้างๆแบบอะไรเงี้ยนะครับนะอาจจะเป็นโพรงนิดๆนะตรงนั้นไม่เป็นไรครับยังพอฉาบได้นะครับแต่ถ้ากวงถึงขนาดว่ากวงเห็นเหล็กเลยตรงกลางแหว่งไปเลยอะไรเงี้ยนะครับผมแนะนำนะครับว่าให้ตัดสินใจเย็กออกเลยครับจี้ออกเลยนะเอาเครื่องเย็กนะครับเย็กนะทุบออกเลยนะครับเสร็จแล้วให้เขาตั้งแบบแล้วหล่อใหม่นะครับนะหล่อตรงนั้นใหม่เลยนะครับนะเพื่อเป็นการแก้งานนะครับนะเพื่อไม่ให้มีปัญหาในภายหลังได้นะครับนะตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะสำคัญเลยครับนะถ้าเอาปูนฉาบนะครับยัดเข้าไปแล้วโปะเข้าไปนะครับมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับนะมันลักษณะมันเหมือนเอาอะไรไปแปะเอาเหมือนไม้หักแล้วเอาสกอตเทปพันไว้นะครับนะจะออกลักษณะอย่างนั้นเลยนะซึ่งสำคัญมากนะครับตรงนี้นะครับการตรวจแบบเนี่ยตรวจถ้าเสร็จแล้วนะครับนะแกะแบบออกนะครับจะต้องตรวจไม่ให้เป็นฟองอากาศเลยนะครับย้ำนะครับย้ำตรงนี้เลยนะครับถ้าเป็นฟองต้องแก้ไขทันทีนะครับนะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ